สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับไบโวยาจนะคะ EP นี้เราจะมารีวิวปี 2021 ปีนี้มันค่อนข้างขึ้นสุดลงสุดสำหรับเฟิร์นมากๆเลยอะแบบมีความรักที่ดีค่ะเฟิร์นสูญเสียสิ่งที่เฟิร์นรักถึง2 อย่างหลายๆครั้งที่เราอยากเลิกทำเหมือนกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามีใครเห็นคุณค่ากับงานของเราหรือเปล่าแต่ว่าแบบเฮ้ยเฟิร์นแบบเกาะกระแส beauty standard แบบบ้าสวยขนาดนี้จะมาแบบ suffer กับเรื่อง beauty standard ได้ยังไงจากเหตุการณ์นั้นน่ะมันทำให้เฟิร์นรู้สึกเกลียดตัวเองมาก เราส่องกระจกแล้วเราร้องไห้อะแบบส่องกระจกเจอตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกว่าตัวเองแบบน่าเกลียดมากอ้วนแต่งตัวอย่างนี้ได้ยังไงแล้วมันก็แบบเกิดความรู้สึกหายใจไม่ออกมีความสุขก็มีความสุขมากแต่ว่าตอนที่เสียใจอ่ะมันก็เสียใจมากเช่นกันอ่ะเก่งมากใบเฟิร์นเธอเก่งมากที่ผ่านทุกอย่างมาได้ก่อนจะเริ่มรีวิวนะคะก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะคะขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนกับทุกๆเรื่องเลยนะคะอะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไว้กับปีที่แล้วเริ่มปีใหม่สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆด้วยกันนะคะเรามารีวิวปี 2021 ก่อนเริ่มด้วยเรื่องดีๆก่อนแล้วกันนะคะต้องบอกว่าในแต่ละปีเฟิร์นจะมีเซตโกของในปีนั้นๆว่าปีเนี้ยอยากที่จะทำอะไรปีที่แล้วเนี่ยจะเรียกว่าเป็นปีที่ดีก็ดีมากๆเหมือนกันนะคะโกของตัวเองสำเร็จไปแบบ3 อย่างเลยซึ่งมันไม่ใช่แค่โกของแบบปีนั้นๆด้วยแต่มันคือ1ในโกของแบบชีวิตเลยแล้วมันก็สักเซสใน1 ปีนะคะอย่างแรกก็คือเรื่องของการซื้อบ้านเนี่ยแหละค่ะมันคือความฝันมาตลอดว่าแบบเราอยากจะแบบมีบ้านของตัวเองได้แต่งบ้านเองซึ่งมันก็สำเร็จแล้วค่ะเฟิร์นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วบ้านหลังนี้จะออกมาเป็นแบบไหนแต่ว่าเฟิร์นเชื่อใจอินทีเรียเฟิร์นมากๆนะว่าเขาจะทำให้บ้านหลังนี้มันเป็นเหมือนกับบ้านในฝันเฟิร์นได้นะคะเดี๋ยวรอดูต่อไปนะเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องบ้านให้ดูในบ้านแบบใบเรื่อยๆนะคะเรื่องดีๆเรื่องที่2ของปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่าเฟิร์นได้เปิดบริษัทนะคะเริ่มมาจากการที่เฟิร์นชอบเที่ยวเองนั่นแหละเรารู้สึกว่าเรามีความสุขเวลาที่เราได้แชร์เรื่องเที่ยวกับคนอื่นเวลาคนมาถามแล้วเราได้เล่าได้แชร์ประสบการณ์เวลาเดินทางอะไรเงี้ยจนกระทั่งแบบเริ่มเขียนลงพันทิปแล้วก็มาทำ Facebook Page ของตัวเองเริ่มทำ YouTube ของตัวเองซึ่งมันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายเหมือนกันเราไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเราจะกลายมาเป็นแบบเจ้าของบริษัทของตัวเองเฟิร์นเคยรู้สึกว่าไม่ชอบแบ่งงานให้คนอื่นคือเป็นคนที่รู้สึกว่าอยากทำทุกอย่างเนี่ยของแบบในเพจใน YouTube เนี่ยด้วยตัวเองเพราะเราจะรู้สึกว่ามันจะได้เป็นงานของเราจริงๆค่ะแต่ว่าวันหนึ่งเฟิร์นก็ได้เรียนรู้ว่ามันจะเติบโตไปได้แบบมีประสิทธิภาพมากกว่าถ้าเกิดเรามีคนที่แบบรู้ใจมาช่วยเราส่วนต่างๆที่เราอาจจะไม่ได้ถนัดมันทำให้เราเติบโตอย่างไม่โดดเดี่ยวจนเกินไปก็แบบอยากขอบคุณแบบเพื่อนร่วมงานทุกคนจริงๆบริษัทเฟิร์นอาจจะไม่ได้มีงานมีอะไรอย่างที่ทุกคนเห็นในวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีคนที่อยู่เบื้องหลังงานของเฟิร์นนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณคนดูด้วยถ้าเกิดว่าไม่มีคนดูก็คงไม่มีงานแบบทุกวันนี้เหมือนกันนะคะขอบคุณมากๆจริงๆรวมถึงพี่ๆเอเจนซี่แล้วก็ลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นเป็นคนที่โชคดีนะคะที่ได้ทำงานที่แบบมันเป็นสิ่งที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าข้อเสียมันมีไหมมันก็มีแหละมันคือการที่พอเราเอาสิ่งที่เรารักมากๆมาทำเป็นงานมันมีความกดดันมันมีความสนุกน้อยลงแบบสมมติเวลาเดินทางอย่างเงี้ยปกติเมื่อเวลาที่มันไม่ใช่งานมันไม่ได้มีความกดดันหรือความคาดหวังอะไรใช่ปะคนส่วนใหญ่ไปเที่ยวก็คือโอเคมีรูปลง IG สวยๆแต่ว่าเฟิร์นด้วยความที่เป็น perfectionist ในเรื่องของงานก็จะมีความคาดหวังกับงานตัวเองสูงมากๆกลัวว่าคนดูอาจจะไม่ชอบลูกค้าอาจจะไม่ชอบเอเจนซี่ไม่ชอบคนจะไม่ดูไม่แชร์คือมันมีความคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยอยู่หลายๆอย่างมากๆแล้วหลายๆครั้งที่มันทำให้การทำตรงนี้มันสนุกน้อยลงเวลาที่เห็นยอดแชร์บางอันที่เรารู้สึกว่าแบบเราตั้งใจมากเลยแต่แบบงานนั้นคือคนดูน้อยแชร์น้อยเอาจริงๆคือมันน้อยมากๆเลยนะหลายๆครั้งที่เราอยากเลิกทำเหมือนกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามีใครเห็นคุณค่ากับงานของเราหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรากลับมาคิดว่า
เราทำสิ่งนี้ตั้งแต่แรกเพื่ออะไรมันก็คือจุดประสงค์ที่ว่าเราอยากจะแชร์เรื่องราวของเราในการเดินทางกับทุกคนอย่างน้อยการที่มีคนได้ตามสิ่งที่เฟิร์นแบบรีวิวไปแล้วเขาแฮปปี้หรือว่าการที่ดูบล็อกหรืออะไรแล้วก็แบบได้ความรู้อะไรสักอย่างกลับไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาเราทำบล็อกเราเป็นคนที่แบบทำละเอียดหาข้อมูลละเอียดใช่ปะซึ่งถ้าเกิดว่ามีคนดูแล้วได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำอะไม่ว่ามันจะเป็นความบันเทิงหรือความรู้ก็ตามอะแค่แบบไม่กี่คนก็ได้แต่อย่างน้อยอ่ะมันคือสิ่งที่เราตั้งใจทำตั้งแต่แรกหรือเปล่าแล้วมันก็ถือว่า success แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่พยายามทำนะคะในปีที่แล้วก็คือลดความคาดหวังจากผลลัพธ์ลงแล้วกลับมาโฟกัสกับจุดเริ่มต้นของเรามากขึ้นว่าเราทำสิ่งนี้ตั้งแต่แรกเพื่ออะไรนะคะเพราะไม่งั้นน่ะมันจะไม่สนุกแล้วพอมันไม่สนุกอ่ะงานมันก็จะออกมาไม่สนุกเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราอยากให้งานมันออกมาแบบดีสนุกเราอยากส่งต่อความสุขตัวเราเองก็ต้องมีความสุขก่อนกับแบบงานที่เราทำถึงบอกว่าขอบคุณทุกคนจริงๆที่สนับสนุนเฟิร์นมันแบบมันมีค่ามันมีความหมายกับเฟิร์นมากๆแบบทุกยอดแชร์ทุกคอมเมนต์เฟิร์นอ่านหมดขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะต่อกันที่เรื่องต่อไปนะคะเรื่องที่3ที่เป็นเรื่องดีๆของปีที่แล้วก็คือมีความรักที่ดีค่ะอันนี้พูดไปก็แบบเหมือนดูหน้าหมั่นไส้เนาะแต่ว่าไม่ได้จะพูดให้ใครหมั่นไส้นะแต่มันคือความรู้สึกที่แท้จริงมากตั้งแต่เจอพี่บอมมาเฟิร์นไม่เคยต้องเหนื่อยไม่เคยต้องมีคำถามอะไรในหัวไม่เคยต้องถามตัวเองว่าแบบทำไมเขาทำกับฉันแบบนี้เขายังรักฉันอยู่หรือเปล่าทำไมคนรักกันเขาทำกันแบบนี้หรอไม่เคยต้องร้องไห้ด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยวหรืออะไรอีกเลยประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมานะมันทำให้เฟิร์นรู้สึกเหมือนกับว่าเฟิร์นมีคำถามว่าตัวเฟิร์นเองมีค่าแค่ไหนกับใครบ้างคือหลายๆคนที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจจะแบบเฮ้ยทำไมเฟิร์นคิดอย่างนั้นวะคุณค่าของตัวเราเองมันก็ต้องเริ่มจากตัวเราเห็นค่าตัวเองก่อนสิจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่พูดง่ายแหละแต่ว่าเฟิร์นเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่ได้ทำได้เสมอไปนะคะบางทีมันแบบอาจจะเริ่มที่ตัวเองยากนิดนึงแต่ว่านั่นแหละก็การที่เฟิร์นได้มาเจอพี่บอมเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆของชีวิตเฟิร์นนะคะเขาทำให้เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นสามารถเป็นมนุษย์ปกติธรรมดาคนนึงเป็นแบบใบเฟิร์นอย่างเงี้ยที่มีข้อผิดพลาดไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ว่าเฟิร์นสามารถที่จะถูกรักได้มากมายขนาดเนี้ยมันเป็นอะไรที่มีความหมายกับเฟิร์นมากจริงๆมันทำให้เราเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีความสุขกับชีวิตมากขึ้นมากๆเรียกว่าปีนี้เป็นปีที่แบบเฟิร์นมีความสุขมากเลยนะ น้ำตาคลอทำไม เรื่องราวดีๆผ่านไปมาถึงเรื่องที่เสียน้ำตานะคะกับปีนี้บ้างใครมันจะไปชีวิตดีได้ตลอดใช่ไหมคือชีวิตเราทุกคนนะมันก็ต้องมีขึ้นมีลงแหละปีนี้มันค่อนข้างขึ้นสุดลงสุดสำหรับเฟิร์นมากๆเลยอะแบบมีความสุขก็มีความสุขมากแต่ว่าตอนที่เสียใจอะมันก็เสียใจมากเช่นกันอะปีนี้นะคะเฟิร์นสูญเสียสิ่งที่เฟิร์นรักถึง2 อย่างสิ่งแรกก็คือโกโก้หลายๆคนอาจจะเคยดูคลิปแล้วนกเฟิร์นเนาะที่ชื่อโกโก้เหมือนลูกอะวันหนึ่งเขาก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับนะคะซึ่งไม่พูดซ้ำอะไรเยอะละกันเคยเล่าอย่างละเอียดไปแล้วก็สามารถไปดูซ้ำได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือหลังจากที่เสียโก้ไปได้แค่เดือนเดียวนะคะแมวที่เฟิร์นรักมากๆเลี้ยงกันมาเกือบ10 ปีก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับเช่นกันแล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เหมือนเดิมเลยคือเป็นวันธรรมดามากๆวันหนึ่งที่แมวเฟิร์นก็เดินออกจากบ้านเหมือนทุกๆวันธรรมดาวันหนึ่งแต่สิ่งที่มันไม่เหมือนเดิมก็คือวันนั้นแมวเฟิร์นไม่ได้เดินกลับบ้านค่ะ ซึ่งในวันนั้นเราคิดว่าเฮ้ยเขาอาจจะเที่ยวเพลินติดสาวหรือเปล่าหรือยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าใจอะเสียแล้วแหละใจไม่ดีเท่าไหร่ผ่านไปแล้วเป็นวัน2 วันก็ยังไม่กลับมาเราเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละออกตามหาขอดูกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านทุกๆมุมปีนบ้านล้างในหมู่บ้านทุกบ้านไปหมู่บ้านอื่นๆติดป้ายประกาศตามหาเดินหาไม่เจอนะคะซึ่งมันเป็นความทรมานที่ต่างกันกับตอนโก้นะคือตอนโก้อะอย่างน้อยอะเราก็ได้เห็นว่าเขาจะไม่อยู่แล้วจริงๆนะอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเสือใบอะแมวเฟิร์นอะคือมันเป็นอะไรที่ไม่รู้เลยอะว่าเขาอยู่ตรงไหนเป็นยังไงสบายดีหรือเปล่าเจ็บตรงไหนไหมอะไรเงี้ยคือเราไม่รู้เลยเราจะต้องเดินออกจากบ้านทุกวันด้วยความหวังว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ก็เจออะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาพร้อมกับความผิดหวังว่า
ไม่เจออีกแล้วอะกลับมาด้วยความคอตกอะแล้วมันก็เป็นอย่างนี้อยู่เป็นอาทิตย์เลยอะที่ทุกคนในบ้านเฟิร์นกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็ออกไปตามหาแมวกันทุกวันตลอดเวลาจนเราเห็นแล้วแหละว่าความรู้สึกของคนในบ้านเราอะมันค่อนข้างแบบไม่ไหวมันหดหู่มากๆเราก็เลยต้องคุยกันแหละว่าโอเคเราจะเลิกตามหาต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของแบบเวรกรรมโชคชะตาอะไรหลายๆอย่างแค่ต้องเซฟความรู้สึกของคนในบ้านกันเองก่อนนะแต่ถามว่าทุกวันนี้ยังมีความหวังไหมก็ยังมีความหวังอยู่นะเพราะว่ามันยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนนี่ว่าเขาไม่ได้อยู่แล้วบนโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็มีตั้งหลายคนถูกปะที่แมวเคยหายไปแล้วก็อยู่ๆแบบผ่านไปเป็นปีกลับมาอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันจะมีวันนั้นไหมแต่ก็แบบคือพูดตรงๆว่ามันก็ยังมีความหวังอยู่อะชีวิตเฟิร์นไม่ค่อยสูญเสียอะไรเท่าไหร่มันเลยแบบเป็นความสูญเสียครั้งแรกในชีวิตของเฟิร์นที่มันแบบมาติดกันเลยอะไรเงี้ยมันเลยแบบค่อนข้างทำใจรับมือยากมากแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องผ่านไปให้ได้อะค่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งแบบบทเรียนของชีวิตที่ไม่มีใครหลีกหนีได้แล้วทุกคนมันต้องเจอแล้วก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ผ่านมันไปให้ได้เพราะฉะนั้นเฟิร์นก็ต้องผ่านไปให้ได้เหมือนกันก็นั่นแหละพอสูญเสียไป2สิ่งที่รักมากๆนะคะตอนนี้ก็มีแมวเพิ่มมาแล้วก็มาอีก2ตัวนะคะซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่สำหรับเฟิร์นมากๆเฟิร์นไม่เคยกลัวที่จะรักเลยไม่ว่าจะเลิกกับแฟนมากี่ครั้งเรายังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยความรักเป็นสิ่งสวยงามแต่ว่าเนี่ยเป็นความรู้สึกที่แบบคือเราไม่พร้อมกับความรู้สึกที่แบบแล้วถ้ามันสูญเสียไปอีกอะใจสลายอีกแล้วหรออะไรเงี้ยมันเลยเป็นความรู้สึกที่ไม่กล้าที่จะรักขนาดนั้นซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยจริงๆแล้วเฟิร์นอยากที่จะแบบกล้าที่จะรักได้อย่างเต็มที่ครั้งแต่ถามว่าเฟิร์นไม่รักแมว2ตัวนี้หรอก็ไม่ใช่นะคะคือมันรักแหละแต่เรารู้ว่าปกติเรารักได้มากกว่านี้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่กล้าที่จะไปแตะความรู้สึกรักอะไรมากมายขนาดนั้นอีกเพราะว่าเรายังกลัวเรายังมีแผลกับความสูญเสียที่มันแอทแทกเราแบบเร็วมากๆในแบบเวลาติดกันขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วแมว2ตัวนั้นน่ารักมากเลยนะเฟิร์นคิดว่าเฟิร์นอาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึงอะแล้วเฟิร์นก็คิดว่าเฟิร์นจะสามารถรักเขาได้แต่ว่าก็คงต้องใช้เวลาหน่อยร้องไห้จนได้ก็โอเคเรื่องนี้ก็แบบเผลอจะร้องไห้อีกนะคะแต่จะพยายามไม่ร้องไห้แล้วไม่สิเราเป็นมนุษย์ปกติโอเคไม่เป็นไรเราร้องไห้ได้เราอ่อนแอได้โอเคเพราะฉะนั้นถ้าเฟิร์นร้องไห้ก็แค่ปล่อยให้เฟิร์นร้องไห้ไปนะคะเรื่องต่อไปที่จะรีวิวนะสำหรับปีที่ผ่านมาก็คือสิ่งที่เฟิร์นแบบพยายามต่อสู้กับแบบใจตัวเองนะคะก็คือเรื่องของ beauty standardหลายๆคนอาจจะเคยอ่านโพสต์ของเฟิร์นบ้างนะว่าแบบเฟิร์นมีความซัฟเฟอร์กับเรื่องนี้ซึ่งก็มีคนที่เห็นใจปลอบโยนแล้วก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยนะคะว่าแบบเฮ้ยเฟิร์นแบบเกาะกระแส beauty standard แบบบ้าสวยขนาดนี้จะมาแบบซัฟเฟอร์กับเรื่อง beauty standard ได้ยังไงไม่เชื่อคนที่ไม่เชื่อก็แค่แบบไม่รู้ว่าชีวิตเฟิร์นผ่านอะไรมาบ้างซึ่งเฟิร์นเองก็ไม่เคยเล่าละเอียดแล้วก็จริงๆในบล็อกนี้เฟิร์นก็จะไม่ได้เล่าอะไรละเอียดนะคะเมื่อก่อนเฟิร์นไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนอ้วนเลยนะเพราะรู้สึกว่าฉันเป็นคนตัวเล็กฉันเป็นสาว XS จนกระทั่งจุดเปลี่ยนน่าจะเป็นตอนที่ทำหน้าอกแหละคือเฟิร์นเป็นคนที่ไหล่ไม่กว้างเนี่ยแค่เนี้ยโทษนะแล้วก็บึ้ดลงไปเลยคือเป็นคนที่แบบแม้แต่สะพายกระเป๋าอะกระเป๋าไม่เคยอยู่บนไหล่ได้เลยกระเป๋าแบบไหลลงมาตลอดเป็นคนที่มีต้นแขนทุกคนสังเกตว่าเฟิร์นอาจจะไม่ค่อยใส่เสื้อที่เปิดแขนเพราะเฟิร์นไม่มั่นใจนะคะกับต้นแขนของตัวเองพอเราทำหน้าอกปุ๊บเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่ามันดูตันไปหมดเลยค่ะมันดูแบบไหลก็ไม่มีแขนยังจะเหมือนแบบใหญ่แล้วก็มีหน้าอกตุ้มขึ้นมาอะไรอย่างนี้ก็เลยดูอ้วนคือด้วยสรีระเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มีเชฟแบบส่วนเว้าส่วนโค้งเฟิร์นเป็นคนที่แบบก้นแบบแฟบมากไม่อยากจะพูดซึ่งแบบการที่จะมีก้นได้อะคนออกกำลังกายน่าจะรู้ว่ามันก็จะต้องเล่นขาใช่ปะเพื่อให้มีก้นมันเลยทำให้แบบค่อนข้างพูดเลยก็คือตันนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นนะมันก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่มันสะเทือนใจเฟิร์นมากแต่ว่าเฟิร์นขอไม่เล่ารายละเอียดแล้วกันนะคะมันมีสิ่งที่ทำให้เป็นแผลในใจเฟิร์นมาตลอดที่มันเปลี่ยนชีวิตเฟิร์นไปเลยอะ แต่นี้เปลี่ยนไปในทางไม่ดีเท่าไหร่มันทำให้เฟิร์นที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองอ้วนอะหลังจากเหตุการณ์นั้นอะมันทำให้เฟิร์นรู้สึกเกลียดตัวเองมาก เราส่องกระจกแล้วเราร้องไห้อะ
แบบส่องกระจกเจอตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกว่าตัวเองแบบน่าเกลียดมากแล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่เคยรู้สึกรักตัวเองได้อีกเลยความเครียดอะมันเลยทำให้แบบเราแบบตัวใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่แบบบอกว่าเฟิร์นแบบอวบหรืออะไรอาจจะไม่รู้ว่าเฟิร์นได้ลองพยายามทำทุกอย่างแล้วจริงๆทั้งวิธีที่มันถูกต้องตามแบบการลดความอ้วนไม่ว่าจะคุมกินทำ IF ออกกำลังกายหนักมากเฟิร์นว่ามันเพราะความเครียดด้วยส่วนหนึ่งและส่วนใหญ่ที่มันทำให้หุ่นไม่ได้เล็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะประกอบกับอีกส่วนก็คือกรรมพันธุ์นั่นแหละเราไม่ได้เป็นคนที่มีหุ่นที่แบบอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะต่อให้ทำดีแค่ไหนมันก็ไม่มีทางเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันหนักถึงขั้นว่าในบางครั้งที่เราจะต้องใส่เสื้อที่เราแบบไม่มั่นใจเวลามีคนมองอะเฟิร์นจะรู้สึกแย่มากๆเราไม่รู้หรอกว่าเขามองเราด้วยความชื่นชมหรือเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยก็ได้แต่สิ่งที่มันเป็นเสียงในหัวเฟิร์นมาตลอดคือเขาคงกำลังมองแล้วก็ด่าเราอยู่แน่เลยว่าแบบอ้วนแต่งตัวอย่างนี้ได้ยังไงแล้วมันก็แบบเกิดความรู้สึกหายใจไม่ออกขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบเป็นความรู้สึกที่ทรมานมากๆเคยมีนะครั้งที่อยากจะแบบไม่อยากเป็นแบบนี้แล้วว่ามันทรมานอะมั่นใจในตัวเองสิแต่งตัวใส่ชุดที่อยากใส่ไปเลยแต่ผลลัพธ์ที่ได้อะมันค่อนข้างใจร้ายกับเรามากเราพยายามแล้วเราพยายามที่จะแบบทำให้ตัวเองแบบหุ่นดีอย่างที่สแตนดาร์ดต้องการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ท้ายสักทีมันไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามนะแต่ว่าจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณแบบเดือนที่แล้วนี่เองก็คือการที่เฟิร์นเห็นคุณแอนชิลีเขาประกวดแล้วสปีชของเขามันทัชใจเรามากเขาพูดถึงเรื่อง beauty standard เขาพูดถึงเรื่อง real size beauty นะคะซึ่งจริงๆมันเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่ามนุษย์ทุกคนมันไม่เหมือนกันแต่การที่เขาชนะการประกวดมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยสังคมเริ่มจะยอมรับในเรื่องของ real size beauty มากขึ้นมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความกล้าอีกครั้งที่จะลองต่อสู้อีกสักรอบกับแบบไม่ใช่กับสังคมนี้ด้วยมั้งเฟิร์นว่ามันคือกับใจตัวเองเนี่ยแหละสิ่งที่เป็นความตั้งใจของเฟิร์นหลังจากนี้คือเฟิร์นก็จะพยายามมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเพื่อที่จะให้หลายๆคนน่ะได้มั่นใจไปพร้อมกับเฟิร์นเพราะว่าเฟิร์นรู้ว่ามันแบบเจ็บแล้วก็ทรมานแค่ไหนกับการที่ไม่ได้เป็นคนที่ตรงตามสแตนดาร์ดขนาดนั้นอะไรเงี้ยให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆให้กำลังใจเฟิร์นด้วยนะ แล้วเฟิร์นก็จะให้กำลังใจทุกคนเหมือนกันเรื่องต่อมานะคะอยากจะมารีวิวหนังสือเล่มหนึ่งที่แบบมันเปลี่ยนชีวิตเฟิร์นมากเลยคือเล่มนี้ค่ะไม่ได้สปอนอะไรนะคะโปรดโอบกอดมนุษย์ลูกของคุณวีรพรนิติประภานะคะคือต้องบอกว่าเฟิร์นเนี่ยเป็นลูกคนเดียวที่พ่อแม่รักมากแบบไม่เคยกังขาในความรักของพ่อแม่เลยสักครั้งในชีวิตเขารักเรามากเขาก็จะมีความแบบเป็นห่วงเราสุดๆแล้วมันทำให้เฟิร์นอาจจะเติบโตมาแบบที่มีคนคอยช่วยคิดช่วยตัดสินใจหรืออะไรตลอดมันทำให้เราไม่เป็นคนที่อาจจะไม่ได้กล้ามากในการที่จะคิดอะไรสักอย่างไม่มั่นใจในตัวเองในการตัดสินใจในการอะไรอย่างเงี้ยหนังสือเล่มเนี้ยมันเป็นหนังสือที่ลูกอ่านก็ได้พ่อแม่อ่านก็ได้เฟิร์นจำได้เลยว่าเฟิร์นทิ้งหนังสือเล่มนี้นะคะไว้บนหัวนอนแม่ตอนวันปีใหม่ปี2021เนี่ยแหละแล้วเฟิร์นก็ไปเที่ยวเนาะทริปปีใหม่อะไรเงี้ยซึ่งกลับมาทุกคนรู้ป่าวว่าแม่เฟิร์นเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยแบบตกใจมากคือต้องบอกว่าเฟิร์นกับแม่รักกันมากนะแต่ว่าเป็นคนที่ตีกันตลอดอยู่ใกล้กันแล้วตีกันตลอดมาทั้งชีวิตจนกระทั่งปีเนี้ยเป็นปีแรกเลยมั้งที่เฟิร์นกับแม่น่าจะไม่ทะเลาะกันเลยเขาเชื่อใจเรามากขึ้นเขาเคารพการตัดสินใจเรามากขึ้นพอการที่เรารู้สึกว่าพ่อแม่เราเชื่อมั่นในตัวเรามากขึ้นซึ่งจริงๆเขาอาจจะเชื่ออยู่แล้วแหละตั้งแต่แรกแต่ว่าเขาแค่เป็นห่วงมากแต่ว่าพอเจอหนังสือเล่มเนี้ยมันเหมือนทำให้เขาเริ่มเข้าใจเรามากขึ้นว่าแบบเราอาจจะต้องโตขึ้นด้วยตัวเองต้องเจอความผิดพลาดเราจะต้องตัดสินใจผิดพลาดบ้างแหละชีวิตเนี้ยเราจะต้องเจ็บปวดบ้างเราจะต้องร้องไห้บ้างเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันคือเรื่องปกติที่มนุษย์จะต้องเจอแล้วพูดตรงๆว่ามนุษย์จะเติบโตขึ้นก็เพราะความเจ็บปวดหรือบทเรียนเหล่านั้นมันไม่มีทางเลยที่ชีวิตเราจะดีมาตลอดแล้วเราก็จะเรียนรู้แล้วเราก็จะเติบโตเฟิร์นเชื่อว่ามนุษย์เรียนรู้จากสิ่งที่แบบเ
เป็นประสบการณ์ชีวิตโดยตรงของตัวเองทั้งนั้นซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดที่พ่อแม่ทำได้ก็คือการอยู่เคียงข้างลูกนั่นแหละมันคืออีก1 ก้าวของการเติบโตจากแบบปกติแล้วแม่เฟิร์นจะเป็นคนที่ไม่ชมนะเป็นคนแบบจริงๆก็เป็นตามผู้ใหญ่ในยุคนึงแหละที่จะปากแข็งหน่อยแบบรักแหละแบบรู้สึกว่าลูกเก่งจังเลยเบื้องหลังนี่ไปชมลูกให้ทุกคนญาติทุกคนฟังป้าข้างบ้านหรือใครก็ตามแต่พอแม่อ่านหนังสือเล่มนี้ปุ๊บอะแม่เฟิร์นชมเฟิร์นแบบตลอดแบบอุ้ยสวยมากเลยลูกอุ้ยดีมากโอ้ยเก่งแล้วนี่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรู้ป้าว่ามันเปลี่ยนชีวิตเฟิร์นเป็นอีก1 เรื่องที่เปลี่ยนชีวิตเฟิร์นคือการที่พ่อแม่แบบชื่นชมเฟิร์นแล้วก็เชื่อใจไว้ใจในแบบและเคารพในการตัดสินใจเฟิร์นอันนี้มันคือสิ่งที่แบบทำให้ชีวิตปีเนี่ยของเฟิร์นมีความสุขขึ้นมากๆเฟิร์นกล้าที่จะแบบทำอะไรหลายๆอย่างที่เฟิร์นอยากจะทำมาตั้งนานแต่ไม่กล้าทำเพราะว่ากลัวค่ะกลัวที่จะทำได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยพอแบบเราเริ่มรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นเราเลยแบบทำอะไรใหม่ๆหลายอย่างกันปีนี้ไปเรียนร้องเพลงเป็นสิ่งที่อยากทำค่ะแต่ว่าไม่มั่นใจมาตลอดมีวันก่อนไปวาดรูปมาด้วยคนไม่เก่งศิลปะเลยต้องไปถ่ายรายการเลยจำเป็นต้องวาดแล้วพอวาดออกมานี่เดี๋ยวให้ดูนี่นั่นแหละก็คือวาดรูปนะคะเป็นรูปนี้แล้วมันน่าจะเป็นแบบการวาดรูปน่าจะครั้งแรกในชีวิตเฟิร์นเลยมั้งสุดท้ายมันออกมาแฮปปี้มากเลยค่ะมีหลายองค์ประกอบในรูปนะที่มันไม่เพอร์เฟกต์เอาซะเลยอะฝั่งนี้แบบเบลนสีฝั่งนี้แบบไม่เบลนเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้อะตอนวาดเสร็จมันก็มีความแบบโอ๊ยเครียดแบบโอ๊ยมันมีจุดบกพร่องเยอะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเล่าให้พี่บอมฟังว่าแบบเธอแบบเราเครียดมากเลยแบบเนี้ยแบบวาดรูปออกมามันก็เหมือนจะดีเลยโอ๊ยมันมีจุดบกพร่องเยอะอะพี่บอมก็พูดกับเราบอกว่าเธอมันคืองานศิลปะเธอไม่ต้องเครียดมันแบบมันสวยแล้วมันดีแล้วมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเพอร์เฟกต์ขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ยเราก็เริ่มแบบเหมือนเป็นสิ่งที่เรากำลังพยายามทำเหมือนกันนะคือพยายามลดความเป็น perfectionist ของตัวเองลงเพราะไม่งั้นนะชีวิตมันแบบมันไม่มีความสุขอะมันรู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องเป๊ะตลอดไม่งั้นฉันจะไม่สามารถมีความสุขได้อะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้ชีวิตยากเกินไปหน่อยก็คงเป็นเป้าหมายของปีหน้าเหมือนกันเนาะพยายามที่จะลดความเป็น perfectionist ลงแล้วก็พยายาม enjoy กับสิ่งต่างๆรอบข้างได้มากขึ้นถ้าเรารู้แล้วอะว่าแบบตรงไหนที่ทำให้ชีวิตเรายังไม่มีความสุขอะมันก็ต้องแก้เพราะว่าชีวิตเรามันไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งชีวิตเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะฉะนั้นแบบถ้าเรารู้แล้วว่าอะไรมันคือตัวที่ขัดขวางความสุขหรือทำให้ชีวิตเรามีความสุขไม่ได้สักทีอะอาจจะต้องถึงเวลาที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตมันสั้นค่ะอยากให้ทุกคนแบบได้มีความสุขกับชีวิตมากๆทุกคนบล็อกนี้มันยาวมากเลยอ่ะมีใครฟังอยู่จนถึงตอนนี้ไหมคะโอเคคือคลิปนี้เฟิร์นจะต้องไม่คาดหวังว่าจะต้องมีคนดูก็อยากจะบอกตัวเองว่าเก่งมากใบเฟิร์นเธอเก่งมากที่ผ่านทุกอย่างมาได้เราอยากจะให้ทุกคนบอกตัวเองนะว่าทุกคนเองก็เก่งมากๆเก่งมากๆเลยที่ผ่านมาได้อีก1 ปีเจอเรื่องร้ายๆก็ยังผ่านมาได้เก่งมากใบเฟิร์นตบมือให้ใบเฟิร์นหน่อย ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะถ้าไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรอย่างน้อยก็อาจจะเล่าให้เฟิร์นฟังหน่อยก็ได้นะคะว่าที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาของทุกคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็อาจจะรีวิวไบโออยากด้วยก็ได้ว่าที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ยชอบคอนเทนต์อะไรของเราปีหน้าอยากเห็นเราทำอะไรอีกนะคะก็ลองคอมเมนต์มาได้ค่ะก็ขอให้ 2022 เป็นปีที่ใจดีกับทุกคนนะคะ Happy New Year ค่ะทุกคน